ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์เข้าครอบครองและก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในสายตาชาวโลกในขณะนั้นคือประเทศคอมมิวนิสต์ที่กดขี่ประชาชนปิดประเทศล้าหลังผลิตสินค้าเลียนแบบคุณภาพต่ำราคาถูกแต่มาวันนี้ไม่ถึงชั่วอายุคนจีนกลายเป็นประเทศที่ทันสมัยมีเครือข่ายเส้นทางคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดในโลกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใครๆแห่กันมาซื้อสินค้าพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้นมาเองสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างรถยนต์ไฟฟ้าและหุ่นยนต์และล่าสุดคือการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอับดุลไททูบจะพาไปสำรวจครับว่าจีนทำอะไรไปบ้างในช่วงกว่า40ปีมานี้เพื่อพร้อมก้าวสู่การเป็นมหาอำนาจของโลกและเรียกร้องการจัดระเบียบโลกใหม่ที่ไม่พึ่งพาชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปกันครับรายงานจาก World Economic Forum ว่าด้วยปัจจัยที่ทำให้ประเทศจีนร่ำรวยโดยศึกษาผ่านการเจาะลึกประวัติศาสตร์40 ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจระบุว่ายุคของเหมาเจ๋อตงและพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นความหวังของชาวจีนในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 หลังจากต้องบอบช้ำกับสงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามกลางเมืองเหมาเจ๋อตงซึ่งอยู่ในอำนาจนาน 27 ปี ตั้งแต่ปี 1949 ถึง 1976 เป็นทั้งประธานพรรคคอมมิวนิสต์และเป็นผู้นำรัฐบาลแห่งชาติทำให้ชาวจีนมีชีวิตอย่างยากลำบากแนวคิดเรื่องการแบ่งสรรปันส่วนทรัพยากรสร้างความเท่าเทียมกันทำให้เกิดการควบคุมจากส่วนกลางสร้างระบบคอมมูนยึดทรัพย์สินและที่ดินจากเจ้าของเดิมมาเป็นของรัฐชาวบ้านต้องทำงานหนักทั้งในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมแต่ไม่ได้รับการตอบแทนอย่างเป็นธรรมอดอยากยากเข็ญในขณะที่การปฏิวัติวัฒนธรรมต้องใช้กองกำลังเรดการ์ดของนักศึกษาเพื่อเปลี่ยนแปลงแนวคิดทางสังคมอย่างเข้มงวดก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นประชาชนนับล้านต้องอดตายกลายเป็นห่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์อันขมขื่นของประเทศจีนเป็นช่วงเวลาที่ชาวจีนพ้นทะเลอพยพออกนอกประเทศเป็นจำนวนมากรวมทั้งการเข้ามาตั้งรกรากในประเทศไทยแบบเสือผืนหมอนใบและมีลูกหลานเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบันอย่างไรก็ตามเหมาเจ๋อตงได้วางรากฐานให้จีนมีความพร้อมเบื้องต้นที่มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาในยุคต่อมาทั้งในเรื่องการกระจายที่ดินการลงทุนในอุตสาหกรรมหนักการพัฒนาระบบสาธารณสุขการขนส่งการไฟฟ้าและการรู้หนังสือเติ้งเสี่ยวผิงขึ้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ในปี 1978 และสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยในช่วงทศวรรษที่ 1980 เติ้งเสี่ยวผิงได้เริ่มปฏิรูปเศรษฐกิจและนโยบายเปิดประเทศให้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำกล่าวที่ว่าแมวสีใดก็ได้ขอให้จับหนูได้ก็พอเป็นสุภาษิตจีนที่นำมาใช้เปรียบเทียบการเปิดกว้างที่จะรับความช่วยเหลือและวิทยาการจากนานาชาติผ่อนคลายอุดมการณ์เริ่มนำหลักการตลาดเสรีมาใช้อย่างค่อยเป็นค่อยไปจนได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคที่ช่วยบรรเทาความยากจนให้กับประชากรในประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรมยุคของเติ้งเสี่ยวผิงเลือกใช้แนวทางจับของหนักปล่อยของเบาหมายถึงรัฐจะให้ความสำคัญเชิงกลยุทธ์กับการพัฒนาอุตสาหกรรมเป็นหลักเช่นเหล็กพลังงานปิโตรเคมีและการขนส่งพร้อมกับอนุญาตให้เอกชนเริ่มทำธุรกิจในอุตสาหกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่การหลักเริ่มมีการส่งออกสินค้าปรับปรุงภาคการเกษตรให้เกษตรกรนำผลผลิตส่วนเกินจากที่ขายให้กับรัฐมาขายหารายได้เพิ่มเติมได้เองทั้งยังเกิดการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทางตอนใต้ของประเทศอย่างเซินเจิ้นทางตอนใต้ของจีนที่อยู่ใกล้กับฮ่องกงที่เดิมเป็นเพียงเมืองเกษตรกรรมเล็กๆให้ทำหน้าที่เป็นเสมือนห้องทดลองในการปฏิรูปการตลาดการผลิตสินค้าและดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศตั้งแต่ยุคของเติ้งเสี่ยวผิงเป็นต้นมาพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ละทิ้งแนวคิดอุดมการณ์แบบเหมาเจ๋อตงหันมาให้ความสำคัญกับปัญหาเศรษฐกิจมีการสร้างความมั่นคงในการบริหารจัดการภายในกำหนดกฎเกณฑ์ในการเลื่อนตำแหน่งและเปลี่ยนผ่านผู้นำภายในพรรคการกำหนดวาระในการดำรงตำแหน่งระดับผู้นำที่ชัดเจนเปิดโอกาสให้นักธุรกิจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคอย่างไรก็ตามพรรคยังคงไม่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยไม่สนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนทุกอย่างยังคงอยู่ภายใต้การบริหารของพรรคเห็นได้จากการปราบปรามนักศึกษาและประชาชนที่มาชุมนุมที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในปี 1989 ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากตลอดจนการจัดการกับขบวนการร่มหรือการจำกัดสิทธิการเลือกตั้งในฮ่องกงที่เริ่มต้นในปี 2014 มีการจับกุมแกนนำและดำเนินคดีกับผู้ที่เห็นต่าง
ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1970 เริ่มเปิดรับการลงทุนจากญี่ปุ่นฮ่องกงและชาวจีนพ้นทะเลในประเทศอื่นมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อุตสาหกรรมเหมืองแร่การสร้างถนนทางรถไฟดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีผ่อนคลายกฎระเบียบสิ่งที่จีนได้รับไม่ได้มีเพียงแค่เงินทุนแต่ยังได้เรียนรู้เทคโนโลยีขั้นสูงความเชี่ยวชาญในการจัดการที่สามารถนำมาปรับใช้สามารถเติมเต็มลดช่องว่างทางความรู้ในเรื่องต่างๆที่จีนขาดแคลนรัฐวิสาหกิจหรือบริการสาธารณะที่สำคัญของประเทศอย่างเส้นทางคมนาคมไฟฟ้าประปาเดิมถูกผูกขาดอยู่ภายใต้การดำเนินงานของรัฐในรูปแบบขององค์กรก็ค่อยๆได้รับการปรับโครงสร้างและแปรรูปบางส่วนอย่างค่อยเป็นค่อยไปให้มีการบริหารในรูปแบบของความเป็นธุรกิจมากขึ้นแต่รัฐยังคงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เช่นการปิโตรเลียมและโทรคมนาคมรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ของจีนหลายแห่งกลายเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐเป็นการปรับปรุงหลักธรรมาภิบาลขององค์กรให้มีความโปร่งใสได้รับการยอมรับในระดับสากลตั้งแต่กลางทศวรรษที่ 1990 เป็นต้นมาการขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจของจีนเริ่มขยับมาสู่ภาคเอกชนเป็นหลักค่อยๆเติบโตตามกลไกตลาดแต่ก็ยังอยู่ภายในข้อบังคับของรัฐที่เข้มงวดรวมไปถึงการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์สร้างที่อยู่อาศัยสำหรับชาวจีนรุ่นใหม่เพื่อรองรับประชากรจำนวนมากจากชนบทที่เริ่มหลั่งไหลเข้าสู่เมืองใหญ่เพื่อหางานทำชาวจีนรุ่นเก่ามีความฝังใจในความน่ากลัวของสภาพสังคมในยุคเหมาเจ๋อตงบวกกับการทุ่มเททรัพยากรให้กับนโยบายส่งเสริมการมีลูกคนเดียวที่ใช้ในช่วงปี 1979 ถึง 2015 เพื่อควบคุมปริมาณประชากรทำให้ชาวจีนรุ่นใหม่มีความกระตือรือร้นใฝ่รู้พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อหลีกหนีจากความยากจนภายในเวลาเพียง 20 ปีสัดส่วนประชากรที่ได้เรียนในระดับอุดมศึกษาเพิ่มขึ้นมากกว่า 6 เท่าตัวปี 2015 มีประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีพร้อมๆกับการปลูกฝังค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับความร่ำรวยความมั่งคั่งทำให้ชาวจีนในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อผลตอบแทนที่คุ้มค่าในอนาคตมีการกระจายความเจริญออกไปในมณฑลต่างๆที่ต่างก็มีเมืองหลวงประจำมณฑลและ4มหานครสำคัญที่ขึ้นตรงต่อส่วนกลางได้แก่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เทียนจินและฉงชิ่งจากการเรียนแบบจีนเริ่มหันมาพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องปัจจุบันจีนเป็นประเทศเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีชาติใดทำได้มาก่อนทั้งระบบเครือข่ายทางหลวงและรถไฟใต้ดินที่ยาวที่สุดในโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางรถไฟความเร็วสูงรวมกว่า 45,000 กิโลเมตรชนิดที่ว่าเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่เหลือของทั้งโลกก็ยังไม่ได้ครึ่งของจีนยังมีสถานีฐานระบบ 5G มากที่สุดในโลกถึง 4.25 ล้านจุดเป็นผู้นำด้านการชำระเงินผ่านมือถือการช้อปปิ้งออนไลน์การบริโภคของประชากรที่มีจำนวนมหาศาลทำให้อีคอมเมิร์ซเติบโตอย่างรวดเร็วต่อเนื่องไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันสมาร์ทโฟนอุปกรณ์โทรคมนาคมรุ่นใหม่เทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆแบรนด์สินค้าในหมวดนี้กำลังโตวันโตคืนและขยายฐานลูกค้าไปต่างประเทศเรื่อยมาจนถึงปัญญาประดิษฐ์ AI เซมิคอนดักเตอร์การผลิตหุ่นยนต์ขั้นสูงเพื่อช่วยงานมนุษย์และเพื่อความบันเทิงอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาและประกาศแสนยานุภาพต่อชาวโลกคืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในงานวันแห่งชัยชนะเฉลิมฉลองครบรอบ 80 ปีสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อเดือนกันยายนปี 2025 มีการจัดพิธีสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่ที่ใครๆต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่านัยสำคัญที่ซ่อนอยู่คือการอวดโฉมอาวุธต่างๆที่จีนพัฒนาขึ้นมาเองแบบจัดใหญ่จัดเต็มอาทิขีปนาวุธที่มีพิสัยทำการระยะไกลหัวรบนิวเคลียร์เรือดำน้ำไร้คนขับที่สามารถวางทุ่นระเบิดใต้น้ำได้เครื่องบินขับไล่ล่องหนไร้คนขับระบบเลเซอร์สำหรับติดตั้งบนเรือรบหุ่นยนต์หมาป่าที่ใช้เป็นแนวหน้าเปิดทางในภาคพื้นดินเรียกว่าพร้อมใช้งานเหลือแค่เพียงแสดงประสิทธิภาพให้เห็นเมื่อใช้งานจริงเท่านั้นจากที่จีนเคยเป็นผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่ของโลกในช่วง 5 ปีมานี้ได้ลดการนำเข้าลงมากกว่าครึ่งและเปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้ส่งออกแทนแม้จะยังมีส่วนแบ่งการตลาดที่ไม่มากนักแต่ก็มีลูกค้าใน 44 ประเทศทั่วโลกรวมทั้งไทย
สีจิ้นผิงผู้นำสูงสุดของจีนคนปัจจุบันเริ่มดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2012 และน่าจะต่อเนื่องไปอีกหลายปีเพราะเขาได้แก้ไขรัฐธรรมนูญจากเดิมที่ให้ผู้นำดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน2สมัยวาระละ 5 ปีมาเป็นการต่ออายุสู่สมัยที่ 3 กลายเป็นประธานาธิบดีจีนที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีนสมัยใหม่ในระยะแรกสีจิ้นผิงเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามการทุจริตทำให้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางก่อนที่จะพัฒนายุทธศาสตร์ต่างๆเช่นการใช้นวัตกรรมเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในการเติบโตที่เน้นคุณภาพการริเริ่มโครงการ1แถบ1เส้นทางสมัยใหม่เชื่อมต่อเส้นทางการค้ากับประเทศต่างๆเหมือนกับเส้นทางสายไหมในอดีตรวมไปถึงการพยายามสานฝันให้จีนกลับมาเป็นผู้นำในเวทีโลกอีกครั้งเหมือนเช่นประวัติศาสตร์ในอดีตจีนเริ่มขานอำนาจกับฝั่งสหรัฐและชาติตะวันตกด้วยการเพิ่มบทบาทของจีนในเวทีโลกมากขึ้นอาทิการเป็นแกนนำในการประชุมกลุ่มผู้นำประเทศต่างๆโดยเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักเช่นการขับเคลื่อนกลุ่ม BRICS ที่เดิมมีสมาชิกเพียง5ประเทศคือบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้แต่ปัจจุบันเริ่มมีจำนวนสมาชิกมากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือขานอำนาจกับกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐตลอดจนการจัดตั้งองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO ตั้งแต่ปี 2001 ที่มีสมาชิกก่อตั้ง 6 ประเทศเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในเรื่องพรมแดนต่อต้านการก่อการร้ายการแบ่งแยกดินแดนและแนวคิดแบบสุดโต่งก่อนที่จะค่อยๆขยายไปยังความร่วมมือทางการค้าและมีผู้นำจาก 20 ประเทศเข้าร่วมการจับมืออย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะกับรัสเซียอินเดียและเกาหลีเหนือเป็นเสมือนการท้าทายอำนาจฝ่ายตะวันตกและเหมือนกับการจัดระบบโลกยุคใหม่หลังจากที่สหรัฐและพันธมิตรในยุโรปเป็นผู้นำมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBDผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ